รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีวัยรุ่นกลับมาพบกับความสนุกในรายการรถโรงเรียน School Rangers กับตอนพิเศษรถโรงเรียน Boy Scout เรามาเข้าค่ายสัปดาห์นี้นะครับได้เวลาถอดเครื่องแบบเปลี่ยนชุดลำลองมาฝึกความแข็งแรงทางน้ำจะเป็นยังไงเมื่อต้องมาวิ่งบนน้ำที่ต้องใช้ความว่องไววิ่งไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้ต่อด้วยฐานไต่เชือกที่ต้องอาศัยความสามัคคีและฐานที่ต้องโชว์สกิลความแม่นยำโดยการโรยตัวเพื่อลงจอดบนเป้าแบบเป๊ะปิดท้ายด้วยการพายเรือชิงชัยภารกิจของทั้งสองหมู่ไม่หมูอย่างที่คิดจะเก่งทั้งทีต้องเก่งทั้งบนบกและในน้ำติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรถโรงเรียน School Rangers ตอนพิเศษรถโรงเรียน School Rangers Boy Scout เรามาเข้าค่ายตอนที่ 3สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเหล่าลูกเสือเดินแถวเข้าฐานฝึกความแข็งแรงแต่ละหมู่ก็โชว์สกิลการใช้พละกำลังยื้อยุดฉุดกระชากอุปกรณ์ในการทำอาหารทดสอบความไวก้าวเท้าออกล่าเนื้อสัตว์เพื่อมาทำอาหารไต่เชือกโชว์พลังในการแย่งเครื่องปรุงลำเลี้ยงไข่เพื่อปากท้องของหมู่ตัวเองและเมื่ออุปกรณ์และวัตถุดิบในการประกอบอาหารพร้อมแล้วก็ถึงเวลาเข้าครัวแล้วล่ะครับเริ่มตั้งแต่ก่อกองไฟใครโชดช่วงหรือร่วงโรยก็เห็นกันไปแล้วนะครับได้เวลาสลัดคราบลูกเสือแสดงฝีมือเป็นเชฟที่ซ่อนอยู่ในตัวโชว์เสน่ห์ปลายจวักทั้งตักหั่นซอยรสชาติเฉพาะตัวอย่าบอกใครอีกหนึ่งความสามารถของลูกเสือที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือการผูกเงื่อนครับที่งานนี้แต่ละหมู่ต้องทั้งผูกและต้องปฐมพยาบาลไปพร้อมๆกันเฉียบสุดๆอย่าคิดว่าการผจญภัยจะจบแค่นี้นะความสนุกยังมีอีกเยอะแยะออกค่ายลูกเสือทั้งทีเราต้องจัดเต็มหนึ่งประสบการณ์ที่ลูกเสือจะต้องเจอในการเข้าค่ายพักแรมก็คือการเข้าฐานผจญภัยโดยแต่ละด่านจะเป็นการใช้สมรรถภาพด้านต่างๆของร่างกายรวมถึงไหวพริบการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและความสามัคคีในหมู่คณะซึ่งฐานที่จะใช้ทดสอบพละกำลังของลูกเสือก็จะมีทั้งฐานที่อยู่บนบกและฐานที่อยู่ในน้ำซึ่งแต่ละฐานต้องใช้ทั้งกำลังกายและกำลังสมองจึงจะผ่านมาได้จะเป็นลูกเสือที่เก่งทั้งทีมันต้องอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำและตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องตัวท็อปนะฮะกับการเข้าฐานผจญภัยนั่นเองนะครับน้องมอสครับสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากจะถามน้องมอสนะครับว่าการเข้าค่ายเนี่ยทำไมมันถึงต้องมีการเข้าฐานผจญภัยด้วยมันให้ประโยชน์กับเรายังไงบ้างครับหนึ่งเลยนะครับเราจะได้เรื่องความอดทนครับสองนี่ก็คือความสามัคคีครับ3นี่ก็คือการใช้สมรรถภาพร่างกายทั้งหมดในตัวเราอย่างนี้เวลาแบบเข้าฐานมันมีฐานอะไรบ้างที่แบบพิเศษยกตัวอย่างหน่อยนะเช่นฐานคอมมานโดครับจะเป็นคอมมานโดเดี่ยวครับผมก็คือจะมีเส้นกลางอยู่ตรงน้ำเลยครับแล้วก็จะมีเส้น2ข้างแล้วเราต้องข้ามน้ำไปใช่ครับอันนี้จะใช้ความสามัคคีกับเพื่อนครับแล้วก็การบาลานซ์ตัวครับแล้วอย่างเราเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้างครับอาจจะเป็นเรื่องความแข็งแรงขึ้นครับผมเห็นได้ชัดเลยครับความกล้าครับกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นครับเพราะอย่างการกระโดดหอเนี่ยมันก็ต้องกล้าตัดสินใจถูกต้องไหมถ้าเราใช้แบบว่าเวลาเยอะๆเนี่ยมันก็เสียเวลาคนอื่นเขาดังนั้นคือมีอะไรที่จะเสี่ยงเนี่ยก็ต้องรีบตัดสินใจเลยวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยอะไรอย่างนี้เวลาเข้าฐานแต่ละฐานมันต้องแบบดูดีๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันผิดพลาดเราจะต้องแก้ไขยังไงให้เราปกป้องตัวเองได้ถูกต้องนะฮะก็ถือว่าเป็นการนะฮะประยุกต์นะครับจากการเข้าค่ายมาใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับเป็นการฝึกที่ได้ผลดีเกินคาดเลยนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณน้องมอสมากๆเลยนะครับขอบคุณครับดังนั้นแล้วนะครับวันนี้เราจะให้ทุกคนนะครับได้โดดนะครับมาจากต้นไม้ต้นนี้ครับเฮ้ยหรือว่าหอด้านหลังดี
โอ้ไปเดี๋ยวไปไหนเอาล่ะแน่นอนนะครับว่าเราจะต้องนะครับเข้าฐานผจญภัยนะครับซึ่งฐานผจญภัยที่วันนี้ทุกคนจะต้องเข้านะครับเป็นฐานที่เกี่ยวกับน้ำล้วนๆเลยใครกลัวน้ำระวังตัวไว้ให้ดีนะครับว่าแต่กติกาจะเป็นไงไปดูกันกับช่วงนี้ครับ S Play จิซ่าท้าประลองS Play จีดซ่าถาประลองสนับสนุนโดยใหม่ S Play Honey Lemon อร่อยซ่าหอมน้ำผึ้งสดชื่นมะนาวน้ำตาลน้อยกว่าดีเกินคาดต้องลองกติกาฐานน้ำที่1เบาะวิบากแต่ละหมู่นะครับจะต้องส่งตัวแทนออกมาวิ่งบนเบาะลอยน้ำเพื่อไปให้ถึงอีกฝั่งหมู่ไหนวิ่งได้เร็วที่สุดก็รับคะแนนสะสมไปก่อนเล่นมาทบทวนชื่อหมู่และสมาชิกกันอีกทีนะครับหมู่สีเหลืองหมู่นี้ไม่แพ้เลยอะได้แก่นายหมู่เลโอรองนายหมู่ม่อนนิวไว้เฟยกายไหมท็อปแท็บหมู่สีม่วงหมู่กรอบผัดพริกเผาได้แก่นายหมู่นิกกี้รองนายหมู่อาร์มกันซิงกันสมายวินลีเอิร์ธเอายังไงล่ะยังไงล่ะมาผมขอส่งก่อนเลยได้ครับคนแรกของหมู่ผมครับอาร์ม WC เอาไงคนแรกของหมู่ผมท็อปทัพครับผมไม่เข็ดเหรอโหเดี๋ยวมันโทรบันลังคืนครับรอบเกมนี้บอกเลยว่าง่ายมากๆเพราะเกมนี้มันเป็นเกมเบาสบายแต่ลิ้นพันเล็กๆไม่คิดบอกว่าจะร่วงเลยนะบันลังคืนเคยได้ไปได้หรอไอ้กินนี้ใช้ขาไม่ต้องกำมือเอาละครับคนแรกผ่านไปนะครับมาถึงคู่ที่2นะครับแต่ละหมู่จะส่งใครนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ยกมือยกมือเบาะน้ำเนี่ยไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่หรอกทำไมมันแสบเบาะมันร้อนกองไฟอ่ะกูวิ่งมาแล้วเป็นยังไงไหนเล่าไปนี่เบาะน้ำปกตินี่เขาประมาณกี่เมตร8 เมตรปกติวิ่งประมาณ20 กว่าเมตรโอ้ยาวอย่างนี้ถามตรงนี้เลยพูดทำไมไปก่อนเหมือนมึงจะเล่นแล้วมึงก็เบรกตัวเองคู่ที่แล้วนะเขามาทวงบัลลังก์คู่นี้ทวงความบัลลัยเลยต่อไปนะครับคู่ที่3ครับแต่ละหมู่จะส่งใครมานะครับ1 2 3ยกมือถามหน่อยว่าปกติสัตว์ป่าเขาเล่นน้ำไปด้วยเหรอวะไม่อยากพูดเจ็บคออันนี้คือมึงรู้เหรอเจ็บจริงนี่คู่ดูโอนี่อันนี้ช่วงชิงกันเหมาะสมถือว่าเหมาะสมนะคู่ที่4มาตรงใคร1 2ยกมือไม่มาเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวผมจะทำให้เห็นทีมนู้นขิงตาลอยเอาละครับถ้าพวกเราพร้อมแล้ว Let's play ผมเชื่อว่าผมทำได้ครับผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้วเก่งปะปากดีไหมชีวิตเราอย่าใช้ความเชื่อท็อปแท็บอย่าใช้ความเชื่อผมมั่นใจว่าผมทำได้เอานี่คือความเชื่อเหมือนกันไหมมั่นใจนี่ก็มั่นใจเหมือนกันเกมแรกของวันนี้นะฮะอยากจะถามว่าถ้าทุกคนเนี่ยไม่มีสีเหลืองไม่มีสีม่วงจะเลือกใครว่าคนไหนเป็นคนชนะครับพี่อาร์มยกมือขึ้นแล้วนะ1 2 3พี่อาร์มเลือกท็อปแท็บเพราะอะไรถึงเลือกท็อปแท็บเพราะว่าท็อปแท็บเนี่ยเขาดูเป็นนักว่ายน้ำที่ดีแล้วผมว่าการทรงตัวอะไรเนี่ยเวลาอยู่ในน้ำกับอยู่บนบกเนี่ยไม่ต่างกันได้ดีผมขอเป็นสัตว์สะเทินบกเดินบกเดินน้ำเขาเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกรอสุริยาแต่จริงๆก็อยากเลือกพี่อาร์มนะผม
คิดว่าเขาครับก็นี่ดูวอร์ม ใช่ผมคิดว่าช่วงระหว่างเบาะอันแคบๆน่ะกับช่วงขาแคบๆอ่ะมันพอดีกัน สิ้นเสียงนกหวีดเท่านั้นแหละครับแม่อาร์มออกตัวมันแล้วครับโอ้โหพอแทบยอมสักที่ไหนเลยครับแม่วิ่งหน้าตั้งมันเลยครับ ตอนเราเริ่มปี๊ดปุ๊บเรากำลังจะวิ่งใช่ปะไอ้3 ก้าวแรกอะเรากำลังทดสอบอยู่ว่าเฮ้ยมันจะตกไหมแต่พี่อาร์มเนี่ยไปทดสอบพี่อาร์มคือวิ่งพุ่งเลยเพราะผมเห็นว่าเอ้ยเหยียบได้พี่อาร์มพุ่งก็เลยสปรินต์ตาม พอวิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันเหมือนแบบเรารู้แล้วว่าเฮ้ยสมดุลมันโอเค มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใจเราโอเคแล้วใจเราไม่ผวาแล้วก็เลยแบบสาวเต็มที่บวกกับปลายตาขวาที่เหลือบไปมองท็อปแท็บว่าวิมันก็วิ่งได้มันไม่ล้มมันไม่เซเหมือนกันเพราะฉะนั้นสาวได้สาวเอาจ้าก็เลยแบบว่าสับเต็มที่เลย สูสีสุดๆครับแม่ตีคู่กันมาแบบละสายตาไม่ได้จริงๆครับบีบหัวใจมากๆครับ คือเห็นพี่อาร์มวิ่งอะแล้วเราก็ไม่ยอมแล้วไงเราก็แบบเอาวิ่งเข้าไปวิ่ง ไกลเข้ามาแล้วไกลเข้ามาแล้วจำแบบไม่คิดชีวิต และแล้วก็เป็นอาร์มครับโอ้โหที่เข้าเส้นชัยได้ก่อนครับมาดูภาพช้าอีกสักนิดครับแหมเรียกว่าคณะกรรมการต้องตัดสินแบบเฟรมต่อเฟรมเลยทีเดียวครับ ก็คือเขาบอกว่าแทบไม่ต้องจริงจังนะพี่แบบพี่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นพี่ทำไม่ได้หรอกพี่ตกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทำวิ่งฉลุยอย่างเงี้ย ขอโทษนะครับประสบการณ์เรามันเยอะกว่า เสียใจด้วยจ้ะน้อง ลุงนี่เอามือให้ดีกว่า ว่าจะเคยดูแบบพวกแบบเอ็กซ์ตรีมปะที่เขายกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็กระดึงไปทีละขั้นอ่ะว่าจะต่อให้ก็เผลอว่าปั่นรวดเดียวไปถึงนู่นเลย หรอว่ากูว่ายข้ามไปกูยังเร็วกว่ามึงเลยนะ มึงอะว่ายข้ามไปเหรอมึงน่ะกระจอกกูขอเก็บจักรยานหน่อยมึงมาถึงโดดไปเลย กูโดดเลยลงตุ๊กกูข้ามไปถึงเลยประมาณ เร็วกว่ากูนะมึงรู้จักการสปริงตัวป่ะ ยังไง กูจัมป์ โดดจากนี่ลงฝั่งนู้น ลงน้ ตีสติก่อนเอาแล้วมาถึงคู่ที่ 2 ของเกมนี้นะฮะคนบ้าเจอกันครับ บ้าเจอคนบ้า นี่ว่าพี่ว่าใครตกน้ำก่อน ไอ้เฟยเนี่ยแกล้งบ้าไอ้การบ้าที่บ้านไปดูผลกันครับว่า2คู่นี้จะเป็นไงเตรียมตัว ออกตัวก็ไม่ธรรมดากันเลยครับอ้าวกัสนากินเซครับตกก่อนไม่รอแล้วนะไปเห็นเพื่อนตกก็ไม่ยอมครับแม่ขอลงน้ำบ้างครับ ตอนแรกจะเป็นนารูโตะจะวิ่งอย่างนี้ พอเขาจริงเอาจะแข่งอะคือถ้าวิ่งไอ้มันเสียเวลาแน่นอน เราไม่ยอมเราก็ใส่เต็มที่ เอ้าขึ้นมาเร็วเข้าใจนะให้ว่าอากาศมันร้อน แต่ไม่ต้องแช่นานก็ได้เอ้าถ้าพร้อมแล้วก็ลุยต่อเลยแล้วก็โอ้โหตกรอบที่ 2 ของเฟยครับแม่รอบนี้ขอเป็นท่าหน้าสู้พระอาทิตย์ บ้าบอลื่นแบบคือแค่ทรงตัวมันก็ยากแล้วนี่ลื่นด้วย ไม่มีทางที่จะแบบไม่ตกเลยยากมาก เอาจริงผมก็แค่รู้สึกว่าคือคู่แรกเขาวิ่งฉิวไปแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมวิ่งฉิวอีกอ่ะมันจะไม่ตลกผมก็เลยทำให้มันแบบว่าลื่นดันจริงแกล้งลื่นอะไรอย่างนั้นแหละ อดทนอีกนิดเอ้าเหมือนเฟยจะตั้งสติได้ครับแล้วก็เร่งฝีเท้าจ้ำมาทางเส้นชัยแล้วเลยครับระวังลวกกันระวังลวกยังไม่เอากูไปอีกพี่อาร์มเขาชนะไปแล้วตอนแรกเท่ากับเขาได้คะแนนนำผมแล้วผมก็เลยอยากแพ้บ้างให้ไอ้เฟยมันชนะบ้าง โอ้ยคนละชั้นเราอะมาพูดโอ้ยโอ้อยากจะคุยอะไรคุยจะนิดนึงอะ เป็นยังไงกันบ้างครับนี่แค่ 2 คู่แรกนะฮะการแข่งที่เป๊ะสับขาขั้นเทพก็มีให้เห็นแม่ส่วนการเล่นแบบเละโชว์ท่าจับกบก็มีให้ดูใครที่รอลุ้นกับอีก 2 คู่ที่เหลือเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกัน
ลาของผู้แข่งขันที่เหลือแล้วนะครับก็เลือกเอาว่าจะใช้ตัวอย่างที่เป๊ะหรือเละเหมือนว่าสนามพร้อมคนก็พร้อมงานนี้ใครจะจ่าหรือหมู่เดี๋ยวรู้ ผมเนี่ยสบายเจอสิ่งคนอะไรร่างกายอ่อนแอดูร่างกายมันเดินแบบ เฮ้ยถ้าไม่มีอะไรจะพูดให้มันพูดมากก็กลับป่าไปไม่ต้องมานั่งคิดหรอก ไอบอลวิ่งมาถึงไอ้ซิงยืนมองอยู่นี่ไอบอลตกก่อน เห็นไหมทุกคนก็เชียร์ผมบอกแล้วว่า วิ่งตกตรงนี้ ผมบอกแล้วว่ากินไก่ แต่คู่นี้คือดูจากหุ่นดูจากแบบว่าหน่วยก้านแล้วยังไงม่อนเป็นต่อ ใช่ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าถ้าม่อนตกน้ำแล้วซิงไม่ตกเลยก็อาจจะเป็นซิงก็ได้ เราก็รู้ครับใครไก่ใครไม่ไก่ คู่นี้สนิทกันมากไงเดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นไงนี่ อันน่ะ เดี๋ยวดูวิ่งเป็นนินจา ทีมของซุงสิงวิ่งหน้าตั้งมันแล้วครับดูครับเอาแล้วครับโอ้โหสิงก็พลาดท่าล้มไปแล้วครับโอ้โหมันก็หนีเซตเซครับแม่เอาสิงรีบขึ้นมามีแรงหรือเปล่านะเฮ้ย ผมบอกเลยว่าซิงเนี่ยพูดอยู่แล้วว่ามันกระจอกมันอ่อน มันเป็นคนที่ทำอะไรก็ปวกเปียกง้องแงงตัวเองวิ่งมาแค่3เขาเรียกว่าอะไร3โป๊ะล้มลงไปแล้วโป๊ะแตกเลยจบเลย เล่นจนได้เรื่องแล้วม่อนสิงตามมาแล้วนะเฮ้ยรู้ป่ะเนี่ย ผมวิ่งนะจริงๆแล้วผมไม่ล้มก็ได้แต่ว่าจริงๆแกล้งล้มให้มันหน่อยแกล้งล้มให้เพื่อนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจครับ ออกมาได้นิดหน่อยก็โอ้โหล้มอีกแล้วเลยครับสิงแหม่ดูแล้วโอ้โหโชว์เหนือเลยนะม่อนใส่ผมทีนึงเอาสิงโอ้ตกน้ำแป๊บเดียวกลายเป็นกบซะแล้วคู่เพื่อนรักรอบนี้ผลัดกันตกคนละรอบ2 รอบครับแต่คนที่ตกหลายรอบเนี่ยแถมขอแช่น้ำไม่ไปไหนเนี่ยก็เห็นจะเป็นซิงเลยครับแม่โถเพื่อนคิงคองทำกับเราได้เนอะ ไม่พอมันตกแล้วมันขึ้นยากไงพอมันขึ้นปุ๊บแล้วมันเหมือนต้องเริ่มทรงตัวใหม่ ถ้าเกิดมันวิ่งยาวมันจะไปได้ไปเสียหลักเอาก็เลยยาวเลย ผมบอกแล้วว่าจริงๆแล้วอะต้องหาแบบคู่ต่อสู้ที่มันสมกับผมหน่อย เพราะว่าถ้าอย่างซิงเนี่ยก็รู้สึกว่าชนะสบายไปเกมไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ อยากลองเพื่อนแล้วต้องส่งคนไปช่วยไหมเนี่ยบอลช่วยหน่อยบอล กันสมัยก็อาสาไปช่วยแล้วเลยครับแม่ใจนายนี่หล่อจริงๆไหวเปล่าเร็ววิ่งไปเลยแน่หล่อไม่ธรรมดาหล่อเลื่อนซัดด้วย กันสมัยตกน้ำแล้วไหนใครจะมาช่วยเพื่อนต่อเอ้ามาเฟยนายคือฮีโร่รีบไปช่วยเพื่อนเร็วเฮ้ยไหวเปล่าเอาไหลไปอีกคนแล้วครับแม่เชื่อแล้วบอกอาถรรพ์ครับเละเทะกันไปใหญ่แล้วละครับตั้งคณะตลกกันเลยไม่พอ บอกแล้วว่าชนะขาดแล้วก็ขาดจริง ๆ มันยังไง ผมก็ชนะที่ดูจากคือมันใช้ความตัวเบาฮะผมลดน้ำหนักมาประมาณ10 กว่าโลเพื่อการนี้โดยเฉพาะ จริงๆกะจะให้วินนำไปก่อนครึ่งหนึงแล้วค่อยไปนะแต่ไม่เป็นไร โอเคได้ เดี๋ยวรู้ ได้ต้องรอดูครับ คู่ที่4แล้วนะฮะคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับ ผมว่าคู่นี้เดายากนะผม ว่าไม้ครับไม้ เพราะว่าวินเนี่ยตอนเล่นในที่เราเล่นกันไอ้ที่ บาลานซ์ ประคองไข่บาลานซ์ดีมากส่วน แต่ ไม้ ไม้ก็ เนี่ย ทำได้ดี ก็ไว ไม้ก็ได้อยู่ ผมว่าไม้แต่ผมว่าไม้กิน เพราะว่าไม้น่าจะไวกว่า ใครคิดว่าไม้ชนะยกมือใครคิดว่าวินชนะยกมือแล้วเดี๋ยวรอดูผลนะครับว่าคู่นี้จะเป็นยังไงครับ ไม่ยกผมกันใช่ไหมเดี๋ยวรู้ เอ้าพักบทบาทในซีรีส์คู่กันแล้วก็มาวิ่งแข่งขันกันวินนำมาแล้วครับโอ้โหไม่คิดจะรอไม้หน่อยเหรออ้าวไม้ร่วงลงน้ำไปแล้วครับโอ้และวินกระต่ายน้อยก็เหมือนอยากจะเล่นน้ำด้วยเลยครับตกลงไปแล้วครับตั้ง
ตั้งสติได้แล้วก็รีบขึ้นจากน้ำมาเลย โอ้โหล้มก็ยังล้มพร้อมกันอีกนะครับแม่เฉียบจริงๆคู่เนี้ยดูครับโอ้ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆครับและก็เป็นวินครับที่คว้าชัยในรอบนี้ไป คือผมยอมได้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องความเร็ว ผมเซอร์ไพรส์วินนะ เอาจริงๆวินผมรู้สึกว่าไอเกมวิ่งโป๊ะเนี่ยเขาเร็วมากเลยนะเขาทำเวลาได้แบบเร็วแบบมากๆแบบดูแบบตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็แบบสับไวมากผมว่าใช้ได้คนนี้ใช้ได้ ใครมันจะไปยอมได้ผมถามหน่อย มีคนตกน้ำไปช่วยหน่อย ไปเร็วไปสบาย โอ้ไม่สบาย สรุปคะแนนการแข่งขันในฐานน้ำฐานแรกกันสักหน่อยนะครับรอบแรกอาร์มท็อปฟอร์มวิ่งม้วนเดียวจบเอาชนะท็อปแท็บไปนะครับหมู่สีม่วงเก็บคะแนนได้ก่อน1คะแนนรอบ2เฟยจากหมู่สีเหลืองเอาชนะคู่ปรับอย่างกันสมัยทำให้หมู่สีเหลืองได้1คะแนนรอบ3คิงคองม่อนใช้กำลังมหาศาลวิ่งเอาชนะเพื่อนรักอย่างซิงทำให้หมู่สีเหลืองรับเพิ่มไปอีก1คะแนนรอบ4วินใช้พลังมุ่งมั่นตั้งใจวิ่งหน้าตั้งเอาชนะไหมทำให้หมู่สีม่วงได้อีก1คะแนนทำให้คะแนนในฐานนี้เท่ากันที่2คะแนนกติกาฐานน้ำที่ 2 รวมใจไต่เชือกลูกเสือทุกคนจะต้องไต่เชือกไปพร้อมกันทั้งหมู่เก็บคะแนนที่เวลารวมถ้ามีลูกหมู่ตกน้ำต้องบวกเวลาคนละ10วินาทีหมู่ไหนทำเวลาได้ดีที่สุดก็รับคะแนนไป พี่คิดว่าใครบ้างในทีมนั้นที่จะตกเลโอ เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะพี่โลอ่ะ ไอ้เฟยตกอะ ไอ้ไม้คิดว่าไอ้ไม้ตกทีมผมไม่ ดู มี จาก ตก เกมตะกี้ใช่ไหมดูจากเกมเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วว่าแบบการทรงตัวมันไม่ดี แผนของเราก็คือ สามัคคีคือพลัง ไปได้เลย ใครเข้าคนแรก พี่นิวเป็นค ผม นแรก พี่นิวไปก่อน นิวคนแรก นิวท็อปแท็บ เรา นิว จะ แล้วก็ม่อน เราจะเอาคนที่ไวที่สุดไปก่อน เอาคนตัวเล็กไปก่อนจะได้ไม่ แล้วก็มอน คนเดียวก็ได้ แล้วท็อปแท็บ อ่า สเตรจี้เราคือเราจะสลับฟันปลาไป ถ้าตกอย่าอ้าขาครับเป็นผู้ชายทั้งหลายไม่ หมู่สีเหลืองนำทีมมาโดยนิวครับท่าทางจะผ่านฉลุยเลยครับดูครับนิวมีเซนิดๆครับ ยากเถื่อนจริงๆแล้ว จะไม่ตึงไว้ไปมากไป ยากที่ผมว่ามันยากแล้ว ยากแน่แล้ว ยากแล้วอย่างนี้ยากแล้ว เสียการทรงตัวให้ตื่นเต้นนิด นิวไม่ตก ๆมอนตามมาติดๆแล้วเลยครับแหมไม่อยากรู้ว่าคิงคองก็ไต่เชือกได้นะครั เอา บ ชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์ไม่ต้องเอาเร็ว ช้าๆช้า แต่ทีมผม ๆตกแน่ หมู่สีเหลืองเริ่มตามกันมาแล้วเลยครับ โอ้ไหนใครถอดใจบ้าง ได้ยืนแบบม่อนน่ะ ท็อปแท็บนี่ใครก็ไม่ได้เป็นนะครับทำไมสั่นขนาดนั้นครับ เดี๋ยวต้องยืนยังไงกันเลโอผมรอดูคุณอยู่ เดี๋ยวเจ๊รอปิดท้ายเองผมเนี่ยจะปิดท้ายให้น้องๆเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าผมเนี่ยไปอยู่หน้าน้องๆแล้วผมช้ามันจะทำให้คนอื่นเสียเวลาก็เลยเดี๋ยวผมอยู่คนสุดท้ายก็ได้ถ้าผมหล่นก็ตัดไปเลย เอ้าไม่ไหวไหมนั่นน่ะ เจ๊ร้อน ดูไหมดูไหม หนาวเหรือไหมสั่นอะไรขนาดนั้นแถวยาวกันแล้วเลยครับแม่เริ่มสั่นเป็นเจ้าเข้าให้เห็นเลยครับใช่ครับช้าๆนิวเฮ้ยนิวไหวปะเนี่ยเจ้าพ่อแห่งการเซจริงๆอะเนี่ย ก็ไม่เคยคิดแค่ นิวเข้ามาเป็นคนแรกแล้วเลยครับโอ้ที่เหลืออย่าทำให้ผิดหวังล่ะจับให้แน่นๆน้ำลึกเด้อบอกไว้ก่อนคิงคองก็ตามมาติดๆแล้วเลยครับที่เหลือก็อย่าให้น้อยหน้าล่ะฮะมันก็เข้ามาเป็นที่2เลยครับ พี่โดชื่อเลย ออกตัวมาก็เริ่มสั่นแล้วเลโอโอ้ยทยอยเดินเข้ากันแล้วครับ เฟยเอาหน่อยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาหน่อย แม่ออกลีลาเรือร้ายจริงๆนะเฟย พอถ้าเชือกตึงปุ๊บเชือกมันก็จะไม่แกว่งบางคนมันจับเชือกไว้เฉยใช่ป่ะแล้วก็ดึงขึ้นพอดึงเชือกมันหย่อนปุ๊บเนี่ยมันสามารถสะบัดหน้าหลังข้างได้โดยที่เราจะทำให้แบบเสียของเฟยคือเฟยดึงเชือกตึงแล้วย่อแล้วก็ค่อยๆไป มีการหลอกล่อแม่โน้มหน้าก็มีให้เห็นเหลือก็แค่ตกน้ำมันแหละคนท้ายเริ่มเห็นอาการวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วเลยครับแม่โยไปเยมาอุ้ยเสียวแทนจริงๆ ไอ้เฟยมาเล่นท่ายากอีกแล้วบอกเฟยไม่ใช่เวลาเล่นกูไม่เล่นกับมึงตอนนี้ไอ้ลำพังแค่เชือกมันอยู่นิ่งๆโยกไปโยกมาก็ยากละเฟยก็ยังจะมาโยกหน้าโยกหลัง โอ้สบายโอ้หน้าหลังสบายเกมนี้โหง่าย พักก่อนแม่บอกให้พักก่อนจ้า เฮ้ย
เร็วเร็วที่เราไม่อยากต้องการเร็วหน้าตาจริงจังมากเร็ว ดูท่าทางเลโอของเราจะแย่แล้วนะครับแม่หายใจเข้าลึกๆก่อน ไม่ไหวก็ลงน้ำอย่าฟื้น ไม้ก็ใกล้เข้าเส้นชัยแล้วนะครับลูกเสืออีก2นายสุดท้ายสู้ๆ มาแล้ว เอาเผยใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว โอ้โหอีกเป็นปีนเขาไงมาเลยลูกเร็วต่อไม้นะมึงพี่โดนโชว์หน่อยเร็วพี่เร็วสู้ เลโออดทนอีกนิดนะ แล้วก็ถึงเส้นชัยครับ โอ้โหบูนี้รอดทุกคน เพราะทีมผมแบบสมรรถภาพทางร่างกายหรือทุกๆอย่างเก่งพร้อมแล้วก็ครบเครื่อง ทั้งวิ่งทั้งไต่เรนเจอร์คนไหนเห็นแล้วอยากจะถอดใจหรือเปล่า เพราะนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางของฐานในเกมวันนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูฝีมือการไต่เชือกของหมู่กรอบผัดพริกเผากัน หลังจากที่หมู่นี้ไม่แพ้เลยอะออกมาโชว์สกิลการไต่เชือกแถมสั่นเป็นเจ้าเข้าไปแล้ว ตอนนี้ให้พวกเขาไปพักก่อนถึงเวลาหมู่กรอบผัดพริกเผาออกมาโชว์บ้างแล้ว เอ้าลุย ใจล่มใจล่มกูเลยใจล่มเห็นเลโอเมื่อกี้ไหมเลโอหน้าสั่นมากดีโดตั้งใจมากจริงจังรายการวาไรตี้รายการบันเทิงแต่หน้าแบบจริงจังมากเจ้าเหรียญนะเจ้าชนะเลโออะไม่เป็นไรครับผมไป เอาละครับตอนนี้นะครับสีเหลืองของเรานะครับเล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคิวต่อไปนะครับเป็นคิวของหมู่สีม่วงนั่นเองนะครับจากการวิเคราะห์นะครับสมาชิกของหมู่เขาเนี่ยคิดว่าใครมีโอกาสตกสูงสุดนิกกี้แต่คนนี้เขาต้องบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกนรกไม่เป็นไรนะนิกกี้เนี่ยคนนี้ ตกลงไปแล้วเจอเพื่อนด้วยเต็มเลยผมว่าลีเว้ยลี ก็มีโอกาสตก เมื่อกี้นี่วอร์มเข่าแล้วมันบอกข่าวมันมีปัญหาใช่ไหมข่าวมีปัญหา แต่ว่าคือทีมนี้เนี่ยเขาก็จะได้เปรียบเพราะว่าเขาเล่นเป็นทีมที่2 เร็วครับเร็วครับ ดังนั้นเขาจะได้เห็นเขาจะรู้เทคนิคทีมเราแล้ว เร็วครับอยากปีนเชือกแล้วครับแมนผม แต่คุณอาร์มเนี่ยยังไงก็น่าจะรอด รอดอยู่แล้วไม่แน่นะตัวเต็งนี่ไปก่อนก็มีนะอ๋อตอนนี้ทีมนั้นกำลังชี้อยู่ว่าไอ้ทีมนี้ใครจะตกบ้างอ๋อ มันต้องมีผมอยู่ในนั้นที่มันพูด และกับพี่ด้วยแน่นอน คิดว่าใครมีโอกาสตกสูงสุดพี่นิกกี้ ผมว่าลีเว้ยลี ก็มีโอกาสตก พี่ว่านะคนที่มันเล็งนะ เรา3คนแน่4คนเนี่ยจริงด้วย4คน เอาล่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับทีมสีเหลืองของเราเข้าเส้นชัยครบทุกคน พูดเยอะเลโอคือพอเขาจ้างพิธีกรก็ต้องพูดไง โอเคไปดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงครับไป หมูกรอบผัดพริกเผาเฮ้มา3 2 1หมูกรอบผัดพริกเผาเฮ้ หมู่สีม่วงนำทีมโดย The Earth ครับแม่ไม่สนอะไรครับจ้ำเอาดูสิครับ Perfect Man ของเราก็ตามมาติดเลยครับ วินก็ลงมาแล้วโอ้ The Earth นี่เขากินอะไรมาครับถึงเหิมขนาดนั้น วินไปน้องวินไปใจล่มพวกเราคุยกันโอ้ยหูใจอ่อนแอใจมันอ่อนแอนี่ใจล่ม และไม่ทันไรThe Earth ก็เข้าเส้นชัยแล้วเลยครับโอ้ยจะรีบไปไหนเนี่ย ทุกคนมอบหมายให้ผมเป็นคนแรกคือมันไม่น่ากลัวแต่ที่น่ากลัวตอนนี้คือมีน้ำอยู่ข้างล่าง แต่ตอนที่เล่นไปรู้สึกว่ามันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะเป็นคนชอบแบบแอดเวนเจอร์อยู่แล้วเลยนะครับ แถวเริ่มยาวกันแล้วเลยครับวินจะตกไหมวินเป็นอะไรอะเวนอะไร พอแล้วแบบไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วอ่ะ เกลียดมากเลยนะ เกลียดมาก ไปเลย ผมไม่อยากทำให้ทุกคนแพ้ ไม่เป็นไรน้องมาสนุกใจมันอ่อนแอใจมันดามด้วย แน่โอ้โหอาร์มมีเซให้ได้ลุ้นเลยครับสมัยก็ไปช้าๆแต่ชัวร์อุ้ยแต่ลีของเรานี่สิครับน่าห่วงอยู่นะเนี่ยไอลีอย่าพาเดี๋ยวตกไอลีเข่าสั่นแล้วเว้ย เครียดมากการสมายมันอยู่ข้างหน้าผมมันสั่นอยู่อย่างนี้ตลอดอะผมก็ใช้วิชามานเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ย
หนีบอยู่ที่เชือก ผมมั่นใจว่ากูต้องไม่หลุด แต่อามก็เข้ามาแบบตัวแห้งเป็นคนต่อไปแล้วแหละครับอยากของวินเดินได้แล้วไอ้นี่ไม่ยอมปล่อยเชือกกูไปไม่ได้เว้นกระโดดมากระโดดเว้นเด็กเก้จริงจังทำไมเด็กเก้อะไรไหวหรือเปล่าอะไรจ้าเด็กเก้จริงจังทำไมจ้า เขาจะหาว่าทีมเราจะยอมแพ้ด้วยการแบบว่าให้อาร์มกับเดียร์เข้าก่อนแล้วก็โดดหมด ทีมเราไม่ใช่คนอย่างนั้นครับ ทำไมเขาถึงมองภาพ ทำไมถึงมองพวกเราในแง่ลบล่ะครับ ไม่เข้าใจเลยจริง แต่เราทำไม่ได้ครับ เพราะว่าพี่โค้ชจีเขาสั่งว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นจะปรับแพ้ฟาวล์ครับ ก็เลยต้องเล่นแบบจริง ๆ ครับ เซฟหมูกรอบผัดพริกเผาไปพูดเลยเซฟหมูกรอบผัดพ เซ ริก ฟ เผา หมูกรอบผัดพริกเผานะครับไล่ติดเทรนด์นะฮะ อดทนอีกนิดนะวิน เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเราแล้ว อย่าเพึ่งท้อแล้ววินก็โอ้โหทำสำเร็จจนได้ครับเอากัสมายไหวไหมนั่นน่ะ ไอการเล่นเซิร์ฟ ทำไมกันมึงช้าจังวะ เพื่อนคุยด้วยไม่คุยด้วยกับเพื่อนซะงั้นยิงนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ การโอ้ผิดฝันในตัวกันสมายเว้ยไม่เอนเตอร์เทนเลยอ่ะ คนอื่นมันทานหมดแล้วอะแต่ด้วยความที่มือผมมันเป็นคนผู้ชายมือเล็กมาก แล้วเหมือนเวลามันกำอะมันกำไม่ได้อะเราก็เหมือนเสียเปรียบนะแล้วเหมือนแบบเราต้องใช้แรงแบบมากกว่าแล้วเราต้องคอนเซนเทรตเนี่ยเราเลยไม่สามารถจะเล่นกับคนอื่นได้ คือเราไม่อยากถ่วงทีมอะคืออยากทำให้มันชนะ อ้าวการสมายเอ็นหน้าหน่อยเอ็นหน้าเลยอ้าวการสมายเอ็นหลังหน่อยเอ็นหลัง แล้วซิงก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเข้าเส้นชัยได้สำเร็จจนได้ครับ ผมว่าเป็นเครื่องเล่นที่ยากที่สุดเลยอันเนี้ยไอ้ตรงหัวกับท้ายอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ตรงกลางอ่ะมันเหมือนมันต้องควบคุมยากนิดนึงอ่ะ ทาง3คนนี้จะแย่เอาเนี่ยครับโอ้โหทุลักทุเลสุดๆครับความหน้าหงายหลังไม่คุ้มค่าเลยครับหน้าตาลีนี่ดูไม่สู้ดีเลยนะครับกันขยมหน่อยกันขยมหน่อยและกันสมายก็ทำได้สำเร็จครับโอ้โหงานนี้ไม่คุยกับเพื่อนเลยนะเนี่ย อ้าวลีเอ็นหลังหน่อยลีรอไอ้ไว้เรียกกูเนี่ยอะไรนะพี่นิกเกอร์ นิกกี้มียกให้ใจสั่นเล่นเลยครับ โอ้โหคิดว่าจะยากโอ้โหหน้ามันที่ตรงนั้นต่างกันเลย ยังไม่เลิกอีกเฮ้ยสนุกใหญ่เลยนี่ก็ยังไม่ลดละความพยายามเลยครับและแล้วก็สำเร็จจนได้ครับโอ้โหน้องๆมาถึงแล้วนิกกี้ว่าไงอ้าวโอ้โหนิกกี้โดดลงไปแล้วเลยครับนี่มันร้อนหรือร่วมเองเนี่ยเฮ้ยเอาดี คือผมทำยังไงก็ได้ให้ลีเขาถึงฝั่งฝันได้พอเขาถึงฝั่งฝันแล้วผมก็ถือว่างานของผมประสบความสำเร็จแล้วผมก็จะได้ปล่อยตัวเองลงน้ำแต่หน้าคุณเลโอที่เขาแบบคุมเชิงเนี่ยเขาจริงจังและเขาสั่นเขาไม่ทิ้งตัวเองลงน้ำทั้งที่เขารู้ว่านี่คือรายการบันเทิงนะเขาก็ไม่เอา ก็มีคนเดียวครับภาระของทีมนิกกี้นัชชัดเป็นคนเดียวที่ทำทีมแพ้ไม่ไหว ๆยืนหนึ่งในความท็อปฐานประจนภัยส่วนเรนเจอร์ก็ซ่าได้ใจเหมือนเอสเพรฮันนี่เลมอนหอมน้ำผึ้งสดชื่นมะนาวดีเกินคาดน้ำตาลน้อยแบบนี้ก็รับทุนการศึกษามูลค่า 2,000 บาท พร้อมกิฟต์เซตเอสเพรไปเลยหมู่สีเหลืองทำเวลาไปได้4นาที46 วินาทีส่วนหมู่สีม่วงทำเวลาไป7นาที48 วินาทีแถมเวลาที่นิกกี้ตกน้ำไปอีก10 วินาทีรวมเป็น7นาที58 วินาทีทำให้ฐานนี้หมู่สีเหลืองรับไป1คะแนนกติกาฐานน้ำที่3โรยตรงลงเป้าโดยแต่ละหมู่จะต้องส่งตัวแทนออกมา1คนนะครับจับสลิงโรยตัวฝั่งละคนเพื่อลงมายืนบนเบาะลอยน้ำให้ได้หมู่ไหนยืนได้ก่อนก็รับคะแนนไปเอาละครับรอบแรกศึกแห่งศักดิ์ศรีครับหัวหน้าหมู่เลโอพบกับหัวหน้าหมู่นิกกี้ครับ คุณกลัวไหมผมมาเคยโดดร่มมาแล้วตอนผมโดดร่มจากเครื่องบินผมไม่ได้ขี้โม้ผมโดดมาปุ๊บถึงพื้นผมไปยืนได้เลยนะเหรอคนอื่นกลิ้งนะผมลงมาปุ๊บยืนแล้วก็กดปุ๊บถอดอย่างนี้เลยนะเหรอเอาคุณขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ชาติที่แล้วผมเป็นนกมาก่อนผมล่อนเก่งเอ้ย มาถึงฐานโรยตัวนะครับคู่แรกจะเป็นคิวของหัวหน้าหมู่ของเราทั้ง2หมู่นะครับมาดูกันสิว่าพี่เลโอกับพี่นิกกี้ใครจะลงมาสลางเฮโยได้ก่อนคิดว่าใครลงมาจะตั้งหลักได้ก่อน ว่าไม่มีใครถึงสักคนเลย จริงเหรอล่วงเหรอไม่มีใครถึงตั้งหลัก
ละโรยตัวลงมาแล้วครับสองแก่ของเราเอาเกาะให้แน่นๆล่ะกระดูกที่ผุอยู่จะได้ไม่แย่กว่าเดิม โอ้โหขาโดนน้ำกันทั้งสองแล้วเลยครับจะทรงตัวได้ไหม คนเดียวที่ผมอยากจะต่อสู้ด้วยในชีวิตนี้คือนิกกี้ณชัด โอ้โหไหลลงมาตรงเป้ากันแล้วล่ะครับแล้วใครล่ะที่จะครองตำแหน่งไปอ้าวโอ้นิกกี้ทิ้งตัวล้มลงไปแบบนั้นครับจะทันเลโอไหมนะแล้วใครที่จะทำท่าสรังเฮโยได้ก่อนกันครับมาลุ้นกันฮะกันเลยว่ะไอ้พร้อมกันเลยอ่ะพร้อมกัน เฮ้ย คือขึ้นมือพร้อมกันเป๊ะเลยอ่ะ พี่นิกกี้แล้วอย่างเงี้ยพี่โอยืนเข้ากันด้วยนะมันปุ๊บไม่ต้องเถียงกันให้เสียเวลามาดูภาพช้าแบบเสี้ยววินาทีกันดีกว่าครับนิกกี้ทิ้งตัวก่อนครับจึงทำให้เสียการทรงตัวไปนะครับส่วนเลโอฉีกตัวออกมาครับนิกกี้ตั้งสติได้แต่ดูนี่ครับโอ้โหเลโอเป็นคนประสานมือทำลูกหัวใจได้ก่อนครับแม่แถมยืนบนเบาะแบบไม่ล้มตั้งแต่แรกอีกเลยครับแม่เฉียบจริงๆครับเกมนี้สีเหลืองชนะไปค่ะคือชนะคนอื่นไม่สะใจต้องชนะนิกกี้เท่านั้น มาที่คู่ที่2ครับรอบจอมพลังนิวพบกับดิเอิร์ธครับ สำหรับคู่ที่ 2 ครับ มนุษย์กล้ามเจอมนุษย์หินนะไม่ใช่พี่เตพี่นิวเจอกับดิเอิร์ธ ขนาดไม่อยู่ยังพลาดพิงเลย ไม่มันลืมมันพลาดกันได้ คนหนึ่งก็หินอีกคนก็ยักษ์ครับห่วงเครื่องเล่นจริงๆนะครับงานนี้เอาเลยท่าทางแต่ละคนนี่กินกันไม่ลงเลยทีเดียวเลยครับ พี่นิวเขาพูดตั้งแต่ก่อนจะลงแล้วเขาบอกว่าเขาเคยเล่นมาแล้ว ผมก็เลยถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าก็เหมือนโดดหอปกติแต่แค่มันไม่สูงมากอะไรเงี้ย เคยมาแล้วไฟไลน์มาทีนึงมาเล่น แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันแบบมันเร็วมากไงก็เลยแบบโหตอนนั้นเล่นแบบตีลังกาดึงดิอย่าทาล่างน้ำทาลงน้ำ อ้าวนิวโอ้โหมีการโชกครับโยกตัวนิดๆครับตกน้ำมาเนี่ยจะหาว่าไม่เตือนเด้อแพ้ชนะไม่สำคัญตอนนี้ขอลงกันอย่างปลอดภัย เอามาถึงเบาะกันแล้วเลยครับมาลุ้นกันว่าใครจะพิชิตเบาะในรอบนี้ไปครับพี่นิวตัวดีพร้อมกันพร้อมกัน โอ้โหสร้างความหนักใจให้คณะกรรมการอีกแล้วแหละครับคู่นี้ก็เล่นโรยตัวมาถึงพร้อมกันครับแล้วไหนจะทำท่าสรังเฮโยพร้อมๆกันอีกนะครับแต่นิวไม่เสียหลักเซลงน้ำนะครับแถมมีสติทำท่าสรังเฮโยก่อนด้วยนะครับแบบนี้คะแนนก็เป็นของบูสีเหลืองไปแล้วพอสุดท้ายผมก็มีแกล้งนิดหน่อยคือเร่งเฉยๆคือแบบเหวี่ยงตัวเขาแบบเขย่าอ่ะแต่คือไม่คิดว่าเขาจะเขย่าไงก็เลยแบบเสียการทรงตัวไปนิดนึงแล้วพอเวลาถึงจุดที่มันต้องโหตัวเงี้ยโหตัวได้ช้าอะไรเงี้ย ฐานไต่เชือกต่อด้วยฐานโรยตัวเข้าค่ายลูกเสือทั้งทีมีกี่สกิลใส่มาให้หมดเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูการโรยตัวอีก2คู่ที่เหลือกันและปิดท้ายด้วยฐานน้ำด้วยการจ้วงเรืองานเนี้ยต้องเปียกเข้ารับการฝึกฐานทางน้ำเกือบครบทั้ง4แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างไม่ง่ายเลยอะเด้ช่วงนี้มาดูผลงานการโรยตัวของคู่ที่เหลือกันอย่าลืมเก็บแรงมาพายเรือชิงธงกันด้วยนะลูกเสือทั้งหลายเอาละครับมาถึงคู่ที่3ครับกายหมู่สีเหลืองและลีหมู่สีม่วงครับโอ้ยเตย เอ้ยอย่าดิเมื่อกี้ผมว่ามันอะไรมันเห็นคนข้างหน้าแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันบังเราได้แต่กล้องเขาจับหน้านะเมื่อกี้เหรอมันร้องไห้เฮ้ยพี่ดีดูหน้าไม่มั่นใจ ผมกลัวความสูงไม่แต่พอถึงตรงนั้นลีอาจจะทำได้ก็ได้มันจะได้อะไรตรงนี้มันก็ขาสั่นแล้วเมื่อกี้มึงพูดกับกูว่าไงนะคือมันใช้มือแล้วมันดูจืดไปรายการไม่สนุก ต้องทำไงก็เลยว่าจะเอาง่ามเท้าเนี่ยนี่แล้วลงมาแล้วจะเดี๋ยวก่อนลงมันก็ลงธรรมดาไปจะหมุนตลบทีหนึ่งฟลิปแล้วลงมาแล้วแม่เลยนะยิมนาสติกถูกต้องคู่นี้นี่คือพี่กายกับพี่ลีพี่กายเป็นขาด เล่นอะไรไปตึงหมดดูจากเกมเมื่อกี้แล้วเปี้ยไม่ไหวหรอกพี่ลีไม่สู้ครับพี่กายนะค่อยอะไรไม่ค่อยเดินนะค่อยเดินไปแล้วไปล
ลงมาไม่ถึงไหนครับก็อดครวญซะแล้วล่ะครับนี่แต่กายนี่ดูสนุกสุดๆไปเลยครับดูครับชวนลีสนุกหน่อยสิ เรารู้แล้วว่าไอ้ลีนกลัวเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลงไปปุ๊บเนี่ยเราต้องแกล้งมันให้หนัก โรยตัวกันมาแล้วเลยครับอีกนิดโอ้เดี๋ยวก็ใกล้ถึงที่หมายของเราแล้วตัวยักษ์ไปเลยเฮ้ยเขาให้ลงเบาะนั่นไปไหนเนี่ยลงน้ำนั่นนะเร็วเอามารีบขึ้นมาเลยแล้วเข้า ๆคู่เลยจ้าคือบึ้มแวบแรกนี่นะคิดแล้วว่าจะติดขอบไปฝั่งหนึ่งไหมเท้าผมมันไม่มีดอกยางเหมือนรองเท้าที่แบบใช้มานานจนมันเรียบแล้วมันลื่นแพทย์ผมยังไม่ทันได้กั้นหายใจเลยเอาจริงๆผมหงายเงือบลงไปเลยและดูเหมือนกายจะขึ้นมาได้แล้วนะครับแต่โอ้โดนลีผลักตกน้ำไปอีกแล้วครับโอ้คุณลักทุเลกันสุดๆเลยนะครับคู่นี้กายขอดึงคืนครับโอ้ยมันสุดๆไปเลยแล้วก็เป็นกายหมูสีเหลืองที่ชนะไปจ้าโอ้ยเหนื่อยเว้ย เหมือนเดิมอ่อนแอเหมือนเดิมรีแทนนะจริงๆกางเกงมันหลุดด้วยนะหลุดไปถึงนี่มันก็เลยต้องเอาข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างก็พยายามตะกายขึ้นไปถูกปะก็เลยช้ากว่าลีนิดหนึ่งแล้วก็แย่งกันไปแล้วผมก็ได้ขึ้นมาก่อนปี๊ดแล้วก็ปุ้งรอบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดซุ่งซิ่งพบกับมอนและรอบต่อไปนี้นะครับจะเป็นรอบพิเศษนะครับนั่นคือว่าแต่ละหมู่จะส่งตัวแทนไปหมู่ละ1คนนะครับเพื่อไปเล่นเกมนี้อีกครั้งโดยรอบนี้นะครับจะเล่นทีละ1คนเท่านั้นคนไหนนะครับสามารถลงมานะครับโดยที่ขาแตะเบาะทีมจะได้คะแนนพิเศษอีกทีมละ2คะแนนด้วยกันโอ้โหคุณคิดว่า2คนนี้เป็นไงม่อนกับซิงสูสีซิงแน่นอนซิงคือซิงได้แน่นอนตรงนะยังไงเอาตรงๆเลยนะตอนอยู่ตรงนั้นน่ะกานะตอนนี้ใจเริ่มเต้นเริ่มแป้วแต่ไม่เป็นไรผมจะกลัวความสูงแต่ว่าตอนนี้ข้างล่างเป็นน้ำผมว่าระยะแค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้มันเป็นแนวแบบตรงยาวไปมันไม่ได้เป็นแนวแบบมันไม่ดิ่งมามันอ่อนมันไกลอ่อนเดี๋ยวแม้จะต่อยเพื่อนมือเดียวเดี๋ยวเอามือเดียวเดี๋ยวเล่นท่าข้างบนนี้เลยมือเดียวเล่นท่าโชว์เลยถ้าไม่เล่นนะเล่นเดี๋ยวเล่นท่าโชว์ไม่เล่นนะมือเดียวนี้เลยจะไปแล้วใจเย็นมันจับเวลาแล้วเป้าแค่กระโดดลงไปแล้วมัน1 3 2ไปคุยโบกออกอวดกันก่อนครับพร้อมแล้วก็โรยตัวมาเลยน่ามีโชว์ท่าซะด้วยแต่อยากให้เห็นก่อนหน้านี้จริงๆสายปีนป่ายโชว์พลังต้องยกให้เขาเลยครับแต่ระวังหน่อยก็ดีนะโอ้โหท่าสวยแบบนี้ไม่น่าพลาดแน่ๆครับเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเดินอยู่แล้วเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมมาโตมากับโรงละครสัตว์ก็คือว่าเราเนี่ยต้องมีการโชว์ลีลาโชว์กายกรรมให้ทุกคนดูหน่อยว่าเราเป็นคิงคองจริงๆนะเนี่ยเห็นไหมเป็นไงชอบกันใหญ่เลยรู้พลาดคะแนนแต่ได้ใจคนดูครับโอ้โหเดี๋ยวเรามาลุ้นซิงกันครับไปผลงานเพื่อนเราเป็นไงบ้างแจ๋วใครชนะไม่สำคัญครับลีลาต้องเด็ดและต้องดีเดี๋ยวเราดูเพื่อนผมนี่เมื่อกี้ยืนขาสั่นอยู่ข้างบนใจไม่ถึงไงผมเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวลงให้ก่อนพอดีใจเรามันได้ไอ้เจ๊งมาเจ๊งเดี๋ยวเลยลิงน้อยสุงสิงเหาะมาแล้วครับแม่มีเล่นท่าซะด้วยครับกลัวแพ้มอนเพื่อนรักอ่ะเด้ใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับเอาการระยะให้ดีๆขาโดนน้ำแบบนี้จะจอดตรงหรือเปล่าโอ้โหลงบอกเป๊ะๆเลยครับไม่มีพลาดครับแม่โอ้ยสุดยอดเฮ้ยใช้เท้าเบรกเองเลยพอขามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะมันโดนน้ำปุ๊บพอมันถึงบ่ออะแล้วมันก็จ้วงเข้าไปเองพอมันหยุดปุ๊บผมก็แค่ปล่อยมือผมบอกแล้วครับมันเป็นพรสวรรค์จากฟ้าเดี๋ยวพี่จะทำให้น้องรู้ว่าแพ้อีกรอบเดี๋ยวมันเป็นยังไงด้วยฝีมือของพี่เอง2 คะแนนครับผลงานฐานนี้รอบแรกนิกกี้เลโอตัดสินกันแบบเสี้ยววินาทีเลโอชนะหมู่สีเหลืองเก็บไป1 คะแนน
รอบ 2 นิวเอาชนะดีเอิร์ธด้วยความไวหมู่สีเหลืองก็เพิ่มไปอีก1คะแนนจ้ารอบ 3 นะครับกายใช้ความไวตะเกียกตะกายขึ้นมาชนะลีได้ครับเก็บเพิ่มให้หมู่สีเหลืองอีก1คะแนนรอบที่ 4 ครับรอบโบนัสครับซิงเอาคืนเพื่อนรักอย่างม่อนเก็บไปได้2คะแนนแต่ก็ตามไม่ทันนะครับทำให้ฐานนี้หมู่สีเหลืองชนะรับไป1คะแนนฐานน้ำฐานสุดท้ายร่วมด้วยช่วยจ้วงทั้ง2หมู่ต้องแข่งกันพายเรือไปชิงผ้าพันคอที่ผูกไว้ที่เส้นชัยให้ได้หมู่ไหนดึงผ้าพันคอออกมาได้ก่อนก็รับคะแนนไปมีแผนกันยังไงบ้างมีไม้พายลำละ4 อันเราจะวางตำแหน่งยังไงผมกับวินอยู่ข้างหน้าวัดจากความหล่อแล้วทีมผมเนี่ยจะมีบาลานซ์อยู่ตรงกลางเป็นอะควาแมนคุณลีฐานะอยู่ตรงกลางไม่ต้องทำอะไรครับยืนรอพอของผมคือผมจะให้ มันต้องมีคนคอยคัดถัง ต้องเรียกว่าลูกน้องทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยเป็นคนพายส่วนคนแก่นี่ก็นั่งนิ่งๆเพราะว่าทำอะไรไม่ได้หัวเรือแค่อย่าเอาเท้าล่างน้ำพอได้คือเดี๋ยวถ้าสมมติว่าทีมผมถึงก่อนเนี่ยผมวางแผนไว้แล้วจะพุ่งลงน้ำแล้วไปหยิบผ้ามาเลยพุ่งยังไงพุ่งลงน้ำพอพุ่งปุ๊บเขาปรับแพ้เลยนะเอาเหรอห้ามลงน้ำเหรอพุ่งยังไงก็พุ่งลงน้ำไม่เห็นภาพพุ่งยังไงอะไรนะพุ่งยังไงไม่ต้องเห็นภาพเราต้องจินตนาการสำคัญกว่าไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วพี่นิกกี้พุ่งลงน้ำพุ่งยังไงนี่แต่เลโอนิ่งไปกันสมายเขาก็ส่งกลับมาให้ผมก็โอเคถ้าเลโอไม่เล่นผมเล่นเองผมกระโดดลงน้ำเองเลยเอาใจน้องกันสมายไม่งั้นมันไม่สนุกอ่ะมันไม่มีตัวจี้อ่ะอยากจะบอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆพี่เลโอพุ่งลงดินเป็นยังไงครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะเราจะมาดูกันว่านะฮะว่าทีมหมู่สีม่วงกับหมู่สีเหลืองเนี่ยใครจะเข้ามาชิงธงก่อนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 1ไปเอาละครับทั้ง2ทีมเริ่มจ้วงพายกันแล้วครับแม่งานนี้สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยทีเดียวครับผมคิดแล้วว่าอันเนี้ยมันน่าจะสูสีเพราะว่าด้วยความที่น้ำหนักแต่ละทีมันพอๆกันอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วไม้พายมันก็มีแค่4เพราะฉะนั้นมันก็จำได้ไม่เท่าไหร่หรอกเอาบอลลุกขึ้นยืนทำอย่างกับมีเชือกจริงๆเลยครับแม่ดูเพื่อนในทีมด้วยจริงผมก็ช่วยนะผมหยิบเชือกมาจากกระเป๋านี่ผมก็โยนแล้วก็ดึงเชือกผมไม่ได้อยู่เฉยๆนะผมเป็นกัปตันผมก็ช่วยเพื่อนอยู่งานนี้ลีก็ไม่ยอมนะครับขอยืนโชว์บ้างครับแม่แต่ระวังกระดูกกระเดี่ยวหน่อยเด้อ2ทีมนี้กินกันไม่ลงจริงๆครับเอ้าโอ้โหเริ่มได้ไม่เท่าไหร่ครับเหลือก็ชนกันซะแล้วเลยครับนั่นชนกันแล้วยังมีการออกอาวุธใส่กันไม่ยั้งด้วยนะครับยังไม่พอนะครับสาดน้ำใส่กันด้วยครับโอ้วุ่นวายสุดๆครับเอ้าแยกด่วนเร็วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วเอาไงยอมแพ้ถอดใจนั่งไปซะแล้วล่ะลีฝั่งนี้เขายืนสาวเชือกอยู่นะเอ้าลุกขึ้นมาเร็วอันนั้นรู้ตัวแล้วว่าถ้าเราเป็นตัวถ่วงเราอยู่นิ่งๆให้คนที่เขาแบบร่างกายแข็งแรงกำยำพายไปตอนแรกเลยอยากยืนเป็นอควาแมนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องเท่มากกับการยืนแต่ตั้งแต่การตั้งตัวเนี่ยรู้แล้วว่ามันคงเคงไม่ได้ก็เลยนั่งเอาละครับดูเหมือนว่าหมู่สีเหลืองจะนำมาแล้วครับพอทำไมไปมามันไม่สูสีวะแล้วก็รู้สึกว่ามีคนท้อ1 คนพี่นิกกี้ยืนมาแล้วพอไม้พายมึงมาพายแทนกูนี่แล้วก็พูดพี่นิกกี้อย่าเพิ่งลุกตอนนี้เรือมันโค้งเคงแม่ดูท่าทางศึกครั้งนี้ยังไม่น่าจะจบนะครับทีนี้เฟยขอเป็นคนเปิดบ้างนะครับนี่แหละสาดน้ำนะครับเอาให้เปียกกลัวคู่ต่อสู้ร้อนนะน้องโอ้กันสมัยนึกว่าโดนน้ำมนต์เลยครับหมู่สีเหลืองเขาก็ท็อปฟอร์มจริงๆครับแม่น้ำก่อนไม่รอแล้วนะจ้วงเข้ามาจ้วงอีกนิดใกล้เต็มทีแล้วเลยครับแม่มีการส่งมินิฮาร์ทให้ด้วยนะลีตอนนี้หมู่สีเหลืองนำห่างหมู่สีม่วงมาไกลแล้วเลยครับอีกทีมหนึ่งมันเริ่มลอยห่างออกไปเราเริ่มมองเห็นถึงความพ่ายแพ้จำยังไงก็ไม่ทันปล่อยจอยเลยจ้าตัวใครตัวมันแหละให้ลมมันพัดไปเรื่อนให้ตั้งป้อมแบบนั้นจะทำอะไรโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับซิงกระโดดน้ำมาแล้วเลยครับแม่แล้วก็ว่ายมาทำคู่ต่อสู้ซะด้วยครับเตรียมตัวชุลมุนได้เลยแม่แล้วดูครับเฟยเห็นว่าไม่ได้การแล้วครับขอปกป้องทีมตัวเองด้วยการกระโดดลงไปต่อสู้กับซิงครับโอ้โหจะยอมได้ไงไอ้ซิงมันมากระโดดลากเรือไงเราก็ไม่รู้มันลากอะไรได้แค่ไหนเราก็กระโดดลงไปเจ้ามันออกแต่ละเกมมันทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกก็ได้แค่มาป่วนเขาอย่างเงี้ยแหละลงไปดำน้ำงมนู่นงมนี่เอา
อ้าวโอ้กันสมายก็ไม่ยอมครับโดนลงมาแล้วเลยครับเห็นเพื่อนร่วมทีมโดนเฟยทำร้ายครับจะอยู่เฉยๆได้ยังไงเลยครับงานนี้สนุกแน่ตอนนี้ธงสีเหลืองของเราก็อยู่ตรงหน้าแล้วรีบคว้าเลยโอ้โหแล้วหมู่สีเหลืองหมู่นี้ไม่แพ้เลยอ่ะก็คว้าธงได้สำเร็จครับแม่ไม่แพ้สมชื่อจริงๆครับ เพราะเชือกผมนี่แหละเชือกวิเศษ ดึงไอคนพายก็มันก็ช่วยอยู่ส่วนหนึงแหละถือว่า 20%แต่ไอ้80%ก็มาจากแรงผมคนเดียวดึง ผมเคยพายเรือมาแล้วไม่รอด คือเอาง่ายๆคือไม่มีอะไรที่มันรอดเลยอะไรเกี่ยวกับการทรงตัวผมเลยให้คนอื่นพายดีกว่า แล้วผมก็เชียร์แล้วก็เขาเรียกว่ารบกวนฝั่งตรงข้าม แล้วไอ้การสบายลงมาอีกวุ่นวายเลยทีนี้ก็เลยเล่นกับมันซะหน่อยมันเหมือนอยากเล่นน้ำแหละ เล่นครบทุกฐานน้ำแล้วนะครับทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายได้ใช้ไหวพริบในแต่ละฐานแถมวันเนี้ยชุ่มฉ่ำกันไปทั่วหน้าเลยครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องมาฟังผลงานทั้งหมดที่ทำกันมาแล้วเลยครับตื่นเต้น เกมวิ่งเบาะนะคะเท่ากัน2 สี เกมไต่เชือกสีเหลืองชนะไป เกมโรยตัวสีเหลืองชนะไป เกมเรือพายสีเหลืองชนะไปผลพานทางน้ำสีเหลืองได้1 คะแนนค่ะ คะแนนรวมในตอนนี้หมู่นี้ไม่แพ้เลยอะเก็บคะแนนไปได้ทั้งหมด3 คะแนนไม่แพ้สมชื่อเขาแหละหมู่กรอบผัดพริกเผายังตามหลังที่1 คะแนนก็มัวแต่ผัดพริกอยู่นะอุ้ยลืมเล่นเกมแล้วบ้างเนี่ย ผมก็อยากชนะบ้างแพ้ทุกเกมเลย คือบางคนเกิดมาเบสิกเขาไม่เท่ากันนี่มันต้องไปฝึกมาใหม่อ่ะสักพักอ่ะหลายปี สัปดาห์หน้ายังขอรวมพลอยู่ในบรรยากาศค่ายลูกเสือกันอีกสักหน่อยนะครับ ออกไปฝึกทั้งทีมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ เปลี่ยนชุดจำลองมาใส่ชุดลูกเสือออกเดินทางไกลเข้าป่าผจญภัยฐานกลางคืนทั้งล้วงแคะแกะไขปริศนา เหนื่อยล้ามาทั้งวันปิดท้ายกับกิจกรรมรอบกองไฟ สนุกมันฮาบ้าให้สุดๆความสนุกแบบนี้อีก7 วันไม่นานเกินรอสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันพญาฮับต้องหลังที่จับปูใส่กระทงมะเนี่ยโทษทีกระทงนี่ที่ใช่ผีที่ถอดหัวไปนั่นกระสือไอ้ที่ไว้ผักข้าวนะที่ไอ้เนี่ยที่เป็นผู้ชายที่แบบตีติ่งเนี่ยที่ไอ้ดาบอ่ะยาวอ่ะกระบี่